สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะกันอีกครั้งครับในคลิปนี้เป็นขวดแชมพูนะครับเป็นขวดพลาสติกนะครับประมาณ200มิลลิลิตรครับจะนำตัวนี้กลับมาใช้กันครับดีก็ทิ้งไปครับชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็เก็บมาทำกันครับใช้ของใช้ภายในบ้านครับประหยัดได้มากเลยครับช่วงนี้ครับมีอะไรก็ทำกันไปก่อนนะครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากขวดพลาสติกขวด